จาะลึกจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของแคว้นฉินมหาอำนาจที่จะรวบรวมแผ่นดินจีนในอนาคตผ่านสายตาของทาสชราวัย 70 ปีไปหลี่ซีผู้ถูกซื้อตัวมาด้วยราคาหนังแกะเพียง 5 ผืนแต่กลับกลายเป็นสุดยอดอัครเสนาบดีผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์และสอนให้โลกรู้จักคำว่า value investing ตั้งแต่เมื่อ 2,600 ปีก่อน โดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 6 หนังแกะ 5 ผืน แคว้นฉินผงาด และการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่มหากาพย์การเดินทางครั้งใหม่ ในยุคที่แผ่นดินจีนกำลังถูกหล่อหลอมด้วยเลือดและน้ำตา หลังจากที่เราได้เห็นความรุ่งโรจน์และการล่มสลายของอำนาจในภาคตะวันออกอย่างแคว้นฉีกันไปแล้ว บัดนี้สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังพัดพาเรามุ่งหน้าสู่ดินแดนอันธุรกันดารทางทิศตะวันตก สู่แคว้นที่ชาวจงหยวนหรือชาวที่ราบกลางมักจะดูแคลนว่าเป็นเพียงดินแดนของพวกป่าเถื่อนล้าหลังแคว้นแห่งนั้นมีนามว่าแคว้นฉินแต่ก่อนที่แคว้นฉินจะผงาดขึ้นเป็นมหาอำนาจที่รวบรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จในอีกหลายร้อยปีต่อมารากฐานแห่งความยิ่งใหญ่ทั้งหมดได้ถูกวางลงโดยชายชราผู้หนึ่งชายผู้มีชีวิตที่รันทดและขมขื่นที่สุดเท่าที่บัณฑิตคนหนึ่งจะพึงประสบพบเจอชายผู้นี้มีนามว่าไปหลี่ซีหรือที่ชาวแต้จิ๋วคุ้นเคยกันในตำนานว่าแปะหลี่ฮีชีวิตของไปหลี่ซีในช่วงวัยหนุ่มนั้นเต็มไปด้วยความยากจนข้นแค้นอย่างแสนสาหัสเขาเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศอ่านตำราแตกฉานเชี่ยวชาญทั้งการปกครองและพิชัยสงครามแต่ทว่าในยุคที่ผู้คนประเมินค่ากันที่ชาติตระกูลและเส้นสายความรู้ความสามารถของเขากลับไม่มีเจ้านายแคว้นใดมองเห็นไปหลี่ซีต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในบ้านเกิดที่แคว้นฉู่มีเรื่องเล่าขานกันว่าในวันที่ไปหลี่ซีตัดสินใจจะออกเดินทางรอนแรมไปต่างแคว้นเพื่อแสวงหาโอกาสรับราชการและพลิกฟื้นชะตาชีวิตภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของเขาผู้ซึ่งไม่เคยปริปากบ่นกับความยากจนได้ยอมลงมือเชือดไก่ตัวเมียตัวสุดท้ายที่เลี้ยงไว้ดูต่างหน้านำมาต้มเป็นน้ำแกงให้สามีได้กินอิ่มท้องก่อนออกเดินทางนางใช้ไม้ฟืนที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดก่อไฟต้มแกงและใช้น้ำตาของตนเองต่างน้ำหยดลงไปในหม้อไปหลี่ซีกินน้ำแกงชามนั้นด้วยหัวใจที่แหลกสลายเขาสาบานกับภรรยาว่าหากวันใดที่เขาได้เป็นใหญ่เป็นโตเขาจะกลับมารับนางไปเสวยสุขและจะไม่ลืมพระคุณของน้ำแกงไก่ชามนี้ไปจนวันตายแต่โชคชะตากลับเล่นตลกอย่างโหดร้ายการเดินทางของไปหลี่ซีกินเวลายาวนานหลายสิบปีจากแคว้นหนึ่งสู่อีกแคว้นหนึ่งจากชายหนุ่มผู้เต็มไปด้วยความหวังกลายเป็นชายกลางคนและล่วงเลยเข้าสู่วัยชราจนกระทั่งอายุล่วงเข้า60 กว่าปีไปหลี่ซีก็ยังคงเป็นเพียงบัณฑิตตกยากไม่มีแคว้นใดรับเขาเข้าทำงานในตำแหน่งสำคัญจนกระทั่งวันหนึ่งโชคชะตาได้พัดพาเขามาประทับอยู่ที่แคว้นเล็กๆแคว้นหนึ่งนามว่าแคว้นอุ๋ยที่แคว้นอุ๋ยแห่งนี้ไปหลี่ซีได้รับการแนะนำจากเพื่อนรักให้เข้ารับราชการเป็นขุนนางในที่สุดชายชราก็มีตำแหน่งหน้าที่และมีเบี้ยหวัดพอเลี้ยงชีพแต่ทว่าความสุขนั้นช่างแสนสั้นเพราะเจ้าครองแคว้นอุ๋ยหรืออุ๋ยกงนั้นเป็นผู้ปกครองที่หูเบาโลภมากและไร้ซึ่งวิสัยทัศน์โดยสิ้นเชิงในเวลานั้นแคว้นจิ้นซึ่งเป็นแคว้นมหาอำนาจทางตอนเหนือภายใต้การนำของจิ้นเซี่ยนกงกำลังแผ่ขยายอิทธิพลและหมายมั่นที่จะกลืนกินแคว้นเล็กๆที่อยู่รายรอบเป้าหมายแรกของแคว้นจิ้นคือแคว้นกัวซึ่งเป็นแคว้นเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับแคว้นอุ๋ยแต่การจะยกทัพไปตีแคว้นกัวได้นั้นกองทัพจิ้นจำเป็นต้องเดินทัพผ่านดินแดนของแคว้นอุ๋ยจิ้นเซี่ยนกงผู้มีสติปัญญาเจ้าเล่ห์ได้ใช้อุบายที่กลายเป็นตำนานในหน้าประวัติศาสตร์นั่นคือยืมทางพรางตีแคว้นพระองค์ได้ส่งราชทูตนำของกำนันล้ำค่าที่สุดในแผ่นดิน2 สิ่งมาถวายแด่อุ๋ยกงสิ่งแรกคือม้าสายพันธุ์ดีที่สุดจากแคว้นจิ้นจำนวน4 ม้า
ซึ่งมีฝีเท้าเร็วดุจสายลมสิ่งที่สองคือหยกชิ้นงามไร้ตำหนิที่ส่องประกายระยิบระยับจนแทบจะสะกดวิญญาณผู้มองเมื่อราชทูตแคว้นจิ้นนำของวิเศษทั้งสองสิ่งนี้มาวางตระหง่านอยู่กลางท้องพระโรงแคว้นอุหวีพร้อมกับเอ่ยปากขออนุญาตให้กองทัพจิ้นเดินทัพผ่านถนนของแคว้นอุหวีเพื่อไปปราบปรามแคว้นกัวดวงตาของอุหวีกงก็ลุกวาวด้วยความโลภพระองค์หลงไหลในความงามของม้าและหยกจนลืมเลือนความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อแคว้นกัวมาอย่างยาวนานหวีกงรีบรับปากทันทีโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทว่าในจังหวะนั้นเองคุณนางตงฉินผู้หนึ่งนามว่ากงจือฉีได้ก้าวออกมาคุกเข่าขวางหน้าบัลลังก์กงจือฉีกราบทูลด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าข้าแต่องค์เหนือหัวขอพระองค์ทรงยับยั้งชั่งใจด้วยเถิดแคว้นกัวและแคว้นหวีของเราเป็นดั่งพี่น้องที่พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดโบราณกล่าวไว้ว่าหากริมฝีปากถูกตัดทิ้งไปฟันย่อมต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บแคว้นกัวก็เปรียบเสมือนริมฝีปากแคว้นหวีก็เปรียบเสมือนฟันหากปล่อยให้แคว้นจิ้นทำลายแคว้นกัวได้สำเร็จแคว้นหวีของเราก็จะเป็นรายต่อไปที่ต้องสูญสิ้นแผ่นดินของกำนันเหล่านี้คือเหยื่อตกปลาที่ซ่อนเบ็ดอาบยาพิษไว้ขอพระองค์จงขับไล่ทูตแคว้นจิ้นกลับไปเถิดคำพูดของกงจือฉีนั้นเฉียบขาดและมองทะลุกลเกมของศัตรูอย่างหมดจดแต่สำหรับคนที่ถูกความโลภบังตาเหตุผลใดๆก็ไร้ความหมายหวีกงตวาดด่ากงจือฉีว่าช่างขี้ขลาดและมองโลกในแง่ร้ายแคว้นจิ้นเป็นแคว้นใหญ่และมีไมตรีจิตส่งของล้ำค่ามาให้จะมารุกรานแคว้นเล็กๆอย่างเราได้อย่างไรในขณะที่กงจือฉีพยายามทัดทานอยู่นั้นไปหลี่ซีในวัย70 ปีผู้ซึ่งยืนอยู่ในแถวขุนนางกลับปิดปากเงียบสนิทไม่ยอมเอ่ยคำพูดใดๆออกมาแม้แต่ครึ่งคำเพื่อนขุนนางต่างกระซิบถามไปหลี่ซีว่าเหตุใดท่านผู้มีปัญญาจึงไม่ช่วยกงจือฉีทัดทานเจ้านายไปหลี่ซีถอนหายใจยาวแล้วตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าการทัดทานคนโง่เขลาที่ถูกความโลภครอบงำก็เหมือนกับการสาดน้ำรดกองทรายมีแต่จะสูญเปล่าและนำภัยมาสู่ตนเองนกที่ฉลาดย่อมรู้จักเลือกเกาะกิ่งไม้ที่แข็งแรงแคว้นหวีถึงการอวสานแล้วเมื่อเห็นว่าเจ้านายไม่ฟังคำเตือนกงจือฉีจึงตัดสินใจเก็บข้าวของพาครอบครัวลี้ภัยหนีออกจากแคว้นหวีในคืนนั้นทันทีส่วนไปหลี่ซีแม้จะรู้ว่าจุดจบกำลังมาถึงแต่เขาแก่ชราเกินกว่าจะรอนแรมหลบหนีไปไหนได้อีกเขาจึงก้มหน้ายอมรับชะตากรรมรอคอยวันที่พายุแห่งสงครามจะพัดมาถึงและแล้วสิ่งที่กงจือฉีทำนายไว้ก็เกิดขึ้นจริงกองทัพแคว้นจิ้นที่เกรียงไกรได้เดินทัพผ่านแคว้นหวีอย่างสะดวกสบายเข้าบทขยี้แคว้นกัวแตกพ่ายอย่างง่ายดายและในตอนที่กองทัพจิ้นกำลังเดินทัพกลับพวกเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปแม่ทัพแคว้นจิ้นสั่งหันหัวรถม้าบุกจู่โจมเมืองหลวงของแคว้นหวีโดยที่หวีกงไม่ทันตั้งตัวแคว้นหวีล่มสลายลงในชั่วพริบตาหวีกงผู้หลงไหลในม้าและหยกถูกจับตัวเป็นเฉลยทรัพย์สมบัติทั้งหมดถูกยึดกลับไปเป็นของแคว้นจิ้นและในบรรดาเฉลยศึกนับพันนับหมื่นคนที่ถูกต้อนกลับไปยังแคว้นจิ้นนั้นมีชายชราผมขาวโพลนในชุดขุนนางขาดวิ่นถูกตีตรวนที่ข้อเท้าเดินกระปลกกระเปลี่ยรวมอยู่ด้วยชายผู้นั้นคือไปหลี่ซีจากบัณฑิตที่หวังจะได้ใช้วิชาความรู้เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่บัดนี้ในช่วงบั้นปลายชีวิตเขากลับต้องกลายสภาพมาเป็นทาสเฉลยศึกที่ไร้ค่าและไม่มีใครจดจำโชคชะตาช่างโหดร้ายและเล่นตลกกับเขาสารพัดแต่นี่คือจุดต่ำสุดในชีวิตของไปหลี่ซีแล้วเพราะในความมืดมิดที่สุดนั้นแสงสว่างแห่งโอกาสกำลังรอคอยเขาอยู่การพบกันระหว่างทาสชราและมหาราชแห่งแดนตะวันตกกำลังจะอุบัติขึ้นเตรียมพบกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อบัณฑิตตกยากต้องหนีตายไปเป็นคนเลี้ยงวัวและถูกซื้อตัวด้วยราคาที่ถูกแสนถูก
ในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรามาติดตามชะตากรรมของบัณฑิตเฒ่าผู้ถูกโชคชะตากลั่นแกล้งกันต่อครับ หลังจากแคว้นอีถูกกองทัพแคว้นจิ้นบดขยี้จนล่มสลาย ไปลีซีในวัย 70 ปีต้องกลายสภาพเป็นเฉลยศึกที่ไร้ค่า เขาถูกตีตรวนที่ข้อเท้า ต้องเดินเท้าฝ่าลมหนาวมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงของแคว้นจิ้น พร้อมกับเฉลยคนอื่นๆ นับหมื่นชีวิต ตลอดการเดินทาง ชายชราต้องทนทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ ร่างกายที่รุ่งโรยต้องทนกับความหิวโหยและการเฆี่ยนตี แต่สิ่งที่เจ็บปวดกว่าบาดแผลทั้งกาย คือความอัปยศอดสูวิชาความรู้ที่เขาสั่งสมมาทั้งชีวิต บัดนี้ไม่อาจช่วยให้เขามีข้าวตกถึงท้องได้แม้แต่คำเดียว เมื่อเดินทางมาถึงแคว้นจิ้น จิ้นเซียนกงผู้เป็นกษัตริย์ไม่ได้ให้ความสนใจใดๆแก่เฉลยชราผู้นี้เลยแม้แต่น้อย ในสายตาของจิ้นเซียนกง ไปหลี่ซีเป็นเพียงชายแก่ที่รอวันตาย ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะชุบเลี้ยง โชคชะตาของไปหลี่ซียิ่งตกต่ำลงไปอีก เมื่อจิ้นเซียนกงมีดำริที่จะผูกมิตรกับแคว้นฉิน ซึ่งเป็นแคว้นมหาอำนาจทางทิศตะวันตก เพื่อสร้างพันธมิตรที่แน่นแฟ้น พระองค์จึงตัดสินใจส่งพระธิดานามว่า องค์หญิงมู่จี ไปอภิเษกสมรสกับเจ้าครองแคว้นฉินองค์ใหม่ แคว้นฉินในเวลานั้นถูกปกครองโดยกษัตริย์หนุ่มผู้เปี่ยมด้วยความทะเยอทะยาน นามว่าฉินมู่กง หรือที่ชาวแต้จิ๋วคุ้นเคยกันในตำนานว่า ฉินบกกง ฉินมู่กงต้องการเปลี่ยนแคว้นฉินที่ถูกมองว่าเป็นดินแดนป่าเถื่อนให้กลายเป็นมหาอำนาจที่ชาวจงหยวนต้องยำเกรง แต่พระองค์รู้ดีว่าลำพังทหารม้าแคว้นฉินนั้นไม่เพียงพอ พระองค์ต้องการขุนนางฝ่ายบุญผู้มีสติปัญญามาช่วยวางรากฐานบ้านเมืองเพื่อเป็นเกียรติแก่แคว้นฉิน จิ้นเซียนกงได้จัดเตรียมขบวนสินสอดอย่างยิ่งใหญ่และตามธรรมเนียมยุคชุนชิวกษัตริย์จะต้องส่งข้าทาสบริวารไปพร้อมกับองค์หญิงเพื่อให้เป็นข้ารับใช้ในต่างแดน ด้วยความที่ต้องการกำจัดเฉลยไร้ประโยชน์ จิ้นเซียนกงจึงสั่งให้จับตัวไปหลี่ซียัดใส่ขบวนสินสอดในฐานะทาสรับใช้องค์หญิงสำหรับบัณฑิตผู้หญิงทนงการตกเป็นเฉลยก็ถือว่าเลวร้ายแล้ว แต่การถูกลดขั้นเป็นเพียงสิ่งของตกแต่งขบวนสินสอดเป็นเพียงทาสที่ต้องเดินตามหลังรถม้าสตรี มันคือการหยามเกียรติยศที่รุนแรงที่สุดเท่าที่ลูกผู้ชายจะรับได้ ระหว่างที่ขบวนเสด็จเดินทางออกจากแคว้นจิ้น เมื่อมาถึงบริเวณชายแดนที่เป็นป่าเขารกชัด ไปหลี่ซีที่ทนความอัปยศไม่ไหวได้ตัดสินใจอาศัยจังหวะที่ทหารเผลอลอบหนีออกจากค่ายพักแรมในยามวิกาลชายชราวิ่งฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึกโดยไม่มีจุดหมายเขารู้เพียงว่าขอตายในป่าเยี่ยงเสรีชนดีกว่ามีชีวิตอยู่เยี่ยงท่าสสินสอดไปหลี่ซีร่อนแรมในป่ารอดตายจากสัตว์ร้ายอาศัยกินผลไม้ป่าประทังชีวิตเขาเดินทางมุ่งหน้าลงใต้จนหลุดเข้าไปในอาณาเขตของแคว้นฉู่ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางตอนใต้แต่ทันทีที่ก้าวเข้าเมืองชายแดนสภาพที่ส่อมซ่อทำให้ทหารยามเกิดความสงสัยทหารจึงเข้าจับกุมตัวไปหลี่ซีโดยตั้งข้อหาว่าอาจเป็นสายลับเมื่อถูกไต่สวนไปหลี่ซีรู้ดีว่าหากเปิดเผยฐานะว่าเป็นอดีตขุนนางหรือเป็นทาสหลบหนีเขาอาจถูกประหารชีวิตชายชราจึงแซงทำเป็นคนโง่เขลาร้องไห้คร่ำครวญให้การเท็จว่าข้าน้อยเป็นเพียงชายแก่ยากจนจากชายแดนไม่มีญาติมิตรไม่มีความรู้เรื่องการทหารสิ่งเดียวที่ทำเป็นมาตั้งแต่เกิดคือการเลี้ยงวัวขอใต้เท้าโปรดเมตตาข้าน้อยยินดีเป็นคนเลี้ยงวัวให้ทางการเพื่อแลกเศษอาหารนายทหารแคว้นฉู่เห็นสภาพที่น่าเวทนาจึงเกิดความสงสารสั่งปลดโซ่ตรวนและส่งไปหลี่ซีไปเป็นคนเลี้ยงวัวหลวงที่ทุ่งหญ้าชายแดนณทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไปหลี่ซีผู้เคยศึกษาปรัชญาฟ้าดินบัดนี้ต้องประยุกต์วิชาเหล่านั้นมาปกครองฝูงวัวเขาเฝ้าสังเกตพฤติกรรมสังเกตฤดูกาลจัดหาแหล่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์และดูแลรักษาโรค
วัวทุกตัวในการดูแลของเขาเติบโตแข็งแรงออกลูกออกหลานมากมายจนกลายเป็นฝูงวัวที่งดงามที่สุดในแคว้นฉูชื่อเสียงของคนเลี้ยงวัวชราแพร่สะพัดไปทั่วเมืองแม้แต่กษัตริย์แคว้นฉูก็ยังเคยได้ยินกิตติศัพท์แต่พระองค์ไม่ได้ใส่พระทัยเพราะคิดว่าเป็นเพียงทักษะของคนเลี้ยงสัตว์ธรรมดาในขณะเดียวกันณเมืองหลวงของแคว้นฉินขบวนเสด็จขององค์หญิงมู่จีได้เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัยชินมู่กงทรงจัดงานอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่หลังจากเสร็จพิธีพระองค์ประทับในห้องทรงงานสั่งให้ขุนนางนำบัญชีรายชื่อสินสอดและค่าทาสมาตรวจสอบชินมู่กงทรงกวาดสายตาอ่านรายชื่อบนม้วนไม้ไผ่ทีละบรรทัดทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองม้าศึกนารีทุกอย่างครบถ้วนจนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับชื่อท้ายสุดในบัญชีทาสชื่อนั่นเขียนว่าไปหลี่ซีแต่ในช่องหมายเหตุมีรอยหมึกขีดทับพร้อมคำอธิบายสั้นๆว่าทาสชราผู้นี้หลบหนีไประหว่างทางหายสาบสูญชินมู่กงขมวดพระโขนงด้วยความสงสัยทรงหันไปถามขุนนางที่ปรึกษาคนสนิทนามว่ากงซุนจือท่านกงซุนจือทาสที่ชื่อไปหลี่ซีผู้นี้เป็นใครกันทำไมแคว้นจิ้นถึงส่งคนแก่ที่เดินแทบไม่ไหวมาเป็นสินสอดแล้วทำไมเขาถึงต้องหลบหนีกงซุนจือประสานมือคารวะแล้วกราบทูลด้วยน้ำเสียงเสียดายว่าข้าแต่องค์เหนือหัวแคว้นจิ้นช่างมีตาหาเนื้อไม่มองเห็นเพชรเป็นเพียงก้อนกรวดไปหลี่ซีผู้นี้ไม่ใช่ทาสธรรมดาแต่เขาคืออดีตขุนนางแห่งแคว้นอุ๋ยผู้มีสติปัญญาล้ำลึกหาตัวจับยากในแผ่นดินจงหยวนตอนที่แคว้นอุ๋ยกำลังจะถูกแคว้นจิ้นลวงทำลายขุนนางคนอื่นพากันทัดทานจนตัวตายแต่ไปหลี่ซีกลับเลือกที่จะเงียบเพราะเขามองทะลุถึงสันดานของเจ้านายตนเองการรักษาชีวิตรอดในสถานการณ์ที่สิ้นหวังคือยอดแห่งวิสัยทัศน์ชายผู้นี้คือมังกรเร้นกายหากแคว้นฉินได้ตัวเขามาเป็นเสนาบดีแผนการก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจของพระองค์จะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเมื่อได้ยินคำวิจารณ์จากปากขุนนางคนสนิทดวงตาของฉินมู่กงเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นพระองค์ผุดลุกจากบัลลังก์ทรงทุบโต๊ะตรัสเสียงดังว่าสวรรค์ประทานยอดคนมาถึงหน้าประตูบ้านข้าแล้วแท้ๆท่านกงซุนจีข้าขอสั่งให้ท่านระดมสายลับทั้งหมดออกตามหาตัวไปหลี่ซีให้พบไม่ว่าเขาจะหนีไปสุดล่าฟ้าเขียวข้าก็ต้องได้ตัวเข้ามาไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยราคาเท่าใดก็ตามกงซุนจือส่งเครือข่ายสายลับออกสืบข่าวทันทีผ่านไปไม่กี่เดือนสายลับก็กลับมารายงานว่าบัดนี้ไปหลี่ซีได้หลบหนีเข้าไปในแคว้นฉูและกำลังทำงานเป็นคนเลี้ยงวัวหลวงอยู่ที่เมืองชายแดนชินมู่กงดีพระทัยจนแทบกระโดดโลดเต้นตรัสสั่งกงซุนจือว่ายอดเยี่ยมมากท่านจงรีบจัดเตรียมทองคำ10,000 ตำลึงและรถม้าศึกชั้นดี10 คันข้าจะส่งราชทูตไปพบกษัตริย์แคว้นฉูเพื่อขอไถ่ตัวไปหลี่ซีกลับมาอย่างสมเกียรติที่สุดแต่ทว่ากงซุนจือกลับคุกเข่าลงขวางหน้าพระพักแล้วกราบทูลด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าฝ่าบาททรงทำเช่นนั้นไม่ได้เด็ดขาดพะยะค่ะหากพระองค์ส่งทองคำ10,000 ตำลึงไปไถ่ตัวคนเลี้ยงวัวแผนการของพระองค์จะพังพินาศและแคว้นฉินจะสูญเสียไปหลี่ซีไปตลอดกาลชินมู่กงชะงักงันตรัสถามด้วยความฉงงว่าทำไมล่ะข้ายอมจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัวทาสเพียงคนเดียวกษัตริย์แคว้นฉูจะไม่พอใจหรืออย่างไรท่านผู้ฟังครับลองฟังจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในคำตอบของกงซุนจือให้ดีนะครับกงซุนจือกราบทูลว่าฝ่าบาทกษัตริย์แคว้นฉูนั้นไม่ได้ล่วงรู้ถึงความเก่งกาจของไปหลี่ซีเลยแม้แต่น้อยหากจู่ๆพระองค์ส่งราชทูตนำทองคำ10,000 ตำลึงไปขอซื้อตัวทาสแก่ๆกษัตริย์แคว้นฉูย่อมต้องเกิดความสงสัยอย่างรุนแรงพระองค์จะทรงคิดว่าชายแก่คนนี้ต้องมีความสามารถประดับพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินซ่อนอยู่และเมื่อกษัตริย์แคว้นฉูรู้ความจริงพระองค์จะไม่ยอมขายให้เราเด็ดขาดพระองค์อาจจะเก็บไว้ใช้งานเองหรืออาจสั่งประหารชีวิตทิ้งเสียเพื่อป้องกันไม่ให้แคว้นฉินได้สุดยอดมันสมองการส่งทองคำไปไถ่ตัวจึงเท่ากับเป็นการส่งดาบไปบั่นคอไปหลี่ซีทางอ้อมชินมู่กงฟังแล้วถึงกับเหงื่อตกทรงตระหนักถึงความผลีผลามของตนเองจึงตรัสถามว่าหากเป็นเช่นนั้นข้าควรจะทำอย่างไรดี
กงซุนจือแย้มยิ้มบางๆแล้วเสนออุบายว่าฝาบาทวิธีการที่แยบยลที่สุดคือการลวงให้กษัตริย์แคว้นฉู่ตายใจพระองค์ต้องส่งแซงทำเป็นโกรธแค้นทาสผู้นี้ส่งราชทูตไปเจรจาโดยอ้างว่าไปลีซีคือทาสเลวทรามที่หลบหนีจากขบวนสินสอดทำให้แคว้นฉินเสื่อมเสียเกียรติยศแคว้นฉินจึงขอเรียกร้องให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาเพื่อนนำมาลงทันต้มในกระทะทองแดงให้สาสมฉินมู่กงพยักหน้าเห็นด้วยแต่ก็ยังสงสัยว่าแล้วเรื่องค่าไถ่ตัวเล่าข้าควรจะเสนอสิ่งใดจึงจะดูแนบเนียนที่สุดกงซุนจือตอบด้วยความมั่นใจว่าตามกฎหมายและธรรมเนียมของชาวแคว้นฉู่ค่าปรับสำหรับการไถ่ตัวทาสที่หลบหนีคือหนังแกะดำเพียง5 ผืนเท่านั้นพะยะค่ะขอพระองค์ทรงส่งหนังแกะดำ5 ผืนไปพร้อมกับราชทูตเมื่อกษัตริย์แคว้นฉู่เห็นว่าเราเรียกร้องตัวเพื่อนำไปลงโทษและจ่ายค่าปรับตามกฎหมายทุกประการพระองค์ก็จะมองไปหลี่ซีเป็นเพียงทาสชั้นต่ำที่ไม่มีราคาค่างวดใดๆและยินดีส่งตัวให้เราอย่างแน่นอนแผนการอันล้ำลึกนี้ถูกนำไปปฏิบัติทันทีราชทูตแคว้นฉินเดินทางไปถึงราชสำนักแคว้นฉู่นำหนังแกะดำ5 ผืนไปวางไว้เบื้องหน้ากษัตริย์แคว้นฉู่พร้อมประกาศถ้อยคำที่เตรียมไว้อย่างดุดันกษัตริย์แคว้นฉู่ได้ยินดังนั้นก็หัวเราะร่วนทรงคิดในใจว่ากษัตริย์แคว้นฉินช่างคิดเล็กคิดน้อยถ้าแก่ๆใกล้ตายคนเดียวยังอุตส่าห์ส่งคนมาตามจับตัวเพียงเพื่อจะเอาไปทรมานระบายอารมณ์กษัตริย์แคว้นฉู่สั่งให้นายทหารไปลากตัวไปหลี่ซีออกมาจากทุ่งหญ้าโยนทิ้งไว้ในเกวียนนักโทษที่ทำจากไม้ไผ่เก่าๆและรับเอาหนังแกะดำ5 ผืนนั้นไว้ด้วยความขบขันไปหลี่ซีถูกจับมัดมือมัดเท้าโยนเข้าไปในเกวียนนักโทษอีกครั้งตลอดการเดินทางมุ่งหน้าสู่แคว้นฉินทหารแคว้นฉู่ต่างพากันหัวเราะเยาะว่าชายแก่คนนี้ช่างโชคร้ายนักเมื่อไปถึงคงต้องถูกต้มในน้ำเดือดจนเปื่อยยุ่ยเป็นแน่แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าภายใต้ใบหน้าที่สงบนิ่งของชายชราผู้นี้หัวใจของเขากำลังเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นไปลีซีมองทะลุอุบายหนังแกะ5 ผืนนี้เขารู้ดีว่าการที่แคว้นฉินใช้แผนการที่แยบยลถึงเพียงนี้เพื่อซื้อตัวเขาย่อมหมายความว่ากษัตริย์แห่งแคว้นฉินผู้นี้ไม่ใช่คนโง่เขลาเหมือนอีกงแต่เป็นมหาราชผู้มีสายตาแหลมคมมองเห็นเพชรในตมและรู้จักวิธีพลิกแพลงสถานการณ์เพื่อช่วงชิงสิ่งที่ตนต้องการเกวียนนักโทษคันนี้ไม่ได้กำลังนำพาเขาไปสู่ลานประหารแต่มันกำลังนำพาบัณฑิตเฒ่าผู้ถูกลืมไปสู่เวทีอันยิ่งใหญ่ที่จะพลิกโฉมหน้าแผ่นดินจีนไปตลอดกาลเตรียมพบกับฉากการพบกันครั้งประวัติศาสตร์และการสนทนา3 วัน 3 คืนที่เปลี่ยนแคว้นป่าเถื่อนให้กลายเป็นมหาอำนาจในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เรามาติดตามเรื่องราวกันต่อในวินาทีที่พลิกผันที่สุดในชีวิตของท่าชราวัย70 ปีผู้นี้ครับเสียงล้อไม้ของเกวียนนักโทษที่ดังกุกกับบดเบียดไปตามเส้นทางสายธุรกันดารค่อยๆเงียบสงบลงเมื่อขบวนเดินทางเข้าสู่เขตเมืองหลวงของแคว้นฉินประตูเมืองที่ก่อร่างสร้างขึ้นจากหินผาขนาดใหญ่เปิดอ้าต้อนรับขบวนทหารแคว้นฉู่ที่นำตัวนักโทษชรามาส่งมอบแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าขบวนทหารแคว้นฉู่กลับทำให้พวกเขาต้องตกตะลึงจนแทบหยุดหายใจเพราะสิ่งที่รอรับนักโทษชราผู้นี้ไม่ใช่ลานประหารไม่ใช่กระทะทองแดงและไม่ใช่เพชฌฆาตที่ถือดาบรอสับคอทว่ากลับเป็นขบวนเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดเท่าที่แคว้นฉินเคยจัดมาณลานกว้างหน้าพระราชวังทหารองครักษ์นับพันนายสวมชุดเกราะเต็มยศยืนตั้งแถวอย่างสง่างามธงทิวสีดำอันเป็นสัญลักษณ์ของแคว้นฉินโบกสะบัดไปตามสายลมและที่ลานหินอ่อนเบื้องหน้าสุดชายหนุ่มผู้มีกลิ่นอายแห่งความเป็นราชันสวมเครื่องทรงกษัตริย์เต็มยศกำลังยืนประทับรออยู่อย่างจดจ่อชายผู้นั้นคือฉินมู่กงเจ้าครองแคว้นฉินผู้ซึ่งยอมควักหนังแกะดำ5 ผืนเพื่อแลกกับสุดยอดสมองแห่งยุค
ทันทีที่เกวียนนักโทษจอดสนิทฉินมุกงไม่รอให้ทหารแคว้นฉู่ได้กล่าวรายงานใดๆพระองค์รีบก้าวลงจากแท่นประทับเดินตรงรี่เข้าไปหาเกวียนไม้ไผ่เก่าๆคันนั้นด้วยพระองค์เองท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนฉินมุกงทรงใช้พระหัตถ์ของพระองค์เองปลดล็อกกรงไม้และประคองร่างที่พ่ายผอมของชายชราวัย70 ปีให้ก้าวลงมาสู่พื้นดินทหารแคว้นฉู่ที่คุมตัวมาต่างพากันอ้าปากค้างพวกเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่จึงต้องลดตัวลงมาประคองทาสเลี้ยงวัวที่สกปรกมอมแมมเช่นนี้ฉินมุกงทอดพระเนตรมองชายชราเบื้องหน้าแม้เสื้อผ้าจะขาดวิ่นเปื้อนฝุ่นควันใบหน้าจะเหี่ยวย่นตามกาลเวลาและเส้นผมจะขาวโพลนราวกับหิมะแต่ดวงตาของชายชราผู้นี้กลับส่องประกายเจิดจ้าแฝงไปด้วยปัญญาอันลึกล้ำที่ไม่อาจปิดบังได้ฉินมุกงประสานมือคารวะแล้วตรัสด้วยพระสุรเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพว่าท่านผู้เฒ่าข้ารอคอยท่านมาแสนนานขออภัยที่ข้าต้องใช้อุบายหลอกลวงให้แคว้นฉู่ส่งตัวท่านมาในฐานะนักโทษหากข้าไม่ทำเช่นนี้แคว้นฉินของเราคงไม่มีบุญวาสนาได้ครอบครองมังกรเร้นกายเช่นท่านไปหลี่ซีเมื่อได้ยินถ้อยคำที่ถ่อมตนของกษัตริย์หนุ่มเขาก็รีบคุกเข่าลงกับพื้นทันทีแล้วกราบทูลด้วยความเจียมเนื้อเจียมตัวว่าข้าแต่องค์เหนือหัวข้าน้อยเป็นเพียงเฉลยศึกจากแคว้นหวีที่ล่มสลายเป็นเพียงบัณฑิตไร้ค่าที่เจ้านายเก่าไม่ยอมรับฟังคำเตือนสำร้ายยังต้องตกเป็นทาสรับใช้องค์หญิงและต้องหนีตายไปเป็นคนเลี้ยงวัวข้าน้อยคือสัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้และความโชคร้ายพระองค์เป็นถึงกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เหตุใดจึงต้องลดพระเกียรติมาต้อนรับคนใกล้ตายที่ไร้ค่าเช่นข้าน้อยด้วยฉินมุกงได้ยินดังนั้นก็รีบก้มลงประคองไปหลี่ซีให้ลุกขึ้นพระองค์สายหน้าช้าๆแล้วตรัสประโยคที่ซื้อใจยอดกุนซือไปตลอดกาลพระองค์ตรัสว่าท่านผู้เฒ่าอย่าได้กล่าวเช่นนั้นการที่แคว้นหวีล่มสลายเป็นเพราะกษัตริย์แคว้นหวีหูเบาและมืดบอดไม่รู้จักประเมินค่าสติปัญญาของท่านไม่ยอมใช้ท่านให้เป็นประโยชน์นั่นคือความโง่เขลาของเจ้านายเก่าหาใช่ความผิดของท่านไม่หากเปรียบเทียบไปแล้วเจ้านายเก่าของท่านก็เหมือนคนตาบอดที่มีหยกเม็ดงามอยู่ในมือแต่กลับคิดว่าเป็นเพียงก้อนหินจึงโยนทิ้งไปบัดนี้ข้าขอเป็นผู้เก็บหยกเม็ดนั้นขึ้นมาเจรไนเพื่อให้มันส่องประกายนำทางแคว้นฉินให้ยิ่งใหญ่สืบไปคำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงใจและวิสัยทัศน์ของฉินมู่กงทำให้น้ำตาของชายชราที่เหือดแห้งไปนานต้องไหลรินออกมาอีกครั้งไปลีซีตระหนักแล้วว่ากษัตริย์หนุ่มเบื้องหน้าผู้นี้คือเจ้านายที่เขาเฝ้ารอคอยมาตลอด70 ปีเต็มฉินมู่กงทรงสั่งให้ข้าราชบริพารนำตัวไปหลี่ซีไปชำระล้างร่างกายเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดขุนนางผ้าไหมเนื้อดีที่สุดและจัดเตรียมงานเลี้ยงต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระราชวังเมื่อค่ำคืนมาเยือนงานเลี้ยงก็เริ่มขึ้นแต่ฉินมู่กงกลับสั่งให้ออกไปกันให้หมดเหลือเพียงพระองค์และไปหลี่ซีเพียง2 คนในห้องทรงงานไม่มีสุรานารีมีเพียงน้ำชาชั้นเลิศและแผนที่แผ่นดินจงหยวนที่กางกว้างอยู่บนโต๊ะและนี่คือจุดเริ่มต้นของการสนทนาที่ยาวนานถึง3 วัน 3 คืนเป็นการสนทนาที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์และวางรากฐานให้กับจักรวรรดิที่จะรวบรวมแผ่นดินจีนในอนาคตในคืนแรกฉินมู่กงตรัสถามถึงยุทธศาสตร์ภาพรวมของแผ่นดินไปหลี่ซีชี้มือลงบนแผ่นที่แล้วเริ่มกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าฝ่าบาทแคว้นฉินของเราตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกแม้ชาวจงหยวนจะมองว่าเรากันดารและป่าเถื่อนแต่ในทางยุทธศาสตร์นี่คือป้อมปราการที่สวรรค์ประทานให้ทิศตะวันออกของเรามีแนวเขาและด่านที่สูงชันเป็นกำแพงธรรมชาติหากเราส่งทหารไปสกัดกั้นที่ช่องเขาต่อให้กองทัพศัตรูนับแสนก็ไม่อาจทะลวงเข้ามาได้เราอยู่ในจุดที่สามารถปิดประตูเพื่อป้องกันตัวหรือเปิดประตูเพื่อรุกรานผู้อื่นได้ตามใจชอบสิ่งที่เราขาดในตอนนี้ไม่ใช่ชัยภูมิแต่คือกำลังคนและเสบียงอาหารเข้าสู่วันที่2การสนทนาเจาะลึกไปที่การบริหารภายในประเทศไปหลี่ซีเสนอแนวทางการปฏิรูปแคว้นฉินขนาดใหญ่เขากราบทูลว่า
หากต้องการให้แคว้นแข็งแกร่งต้องเริ่มที่ปากท้องของราษฎรพระองค์ต้องออกกฎหมายส่งเสริมการเกษตรแจกจ่ายที่ดินรกร้างให้ประชาชนทำกินลดภาษีเพื่อจูงใจให้คนจากแคว้นอื่นที่หนีภัยสงครามอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแคว้นฉินเมื่อมีประชากรมากขึ้นเสบียงอาหารก็จะมากขึ้นกองทัพก็จะเข้มแข็งตามไปด้วยนอกจากนี้พระองค์ต้องใช้กฎหมายอย่างยุติธรรมและเด็ดขาดให้รางวัลแก่ผู้ทำความดีและลงโทษผู้กระทำผิดโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเพื่อสร้างระเบียบวินัยให้แก่สังคมและในวันที่3ซึ่งเป็นจุดไคลแม็กซ์ของการสนทนาฉินมู่กงตรัสถามถึงเป้าหมายสูงสุดนั่นคือการกรีธาทัพเข้าสู่แผ่นดินราบภาคกลางเพื่อชิงความเป็นใหญ่กับมหาอำนาจอย่างแคว้นจิ้นและแคว้นฉู่ไปหลี่ซีสายหน้าช้าๆแล้วกราบทูลทัดทานว่าฟาบาทการรุกเข้าไปในภาคกลางตอนนี้คือการเอาพิมเสนเป็นแลกกับเกลือแคว้นจิ้นมีความแข็งแกร่งทางการทหารอย่างมากและมีพันธมิตรมากมายหากเราเปิดศึกทางทิศตะวันออกเราจะสูญเสียกำลังพลโดยใช่เหตุยุทธศาสตร์ที่ถูกต้องของแคว้นฉินในเวลานี้คือการขยายอำนาจไปทางทิศตะวันตกต่างหากไปหลีซีชี้ปลายนิ้วไปที่ดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลทางตะวันตกของแคว้นฉินซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าเร่ร่อนดินแดนเหล่านั้นเต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและม้าศึกชั้นดีชนเผ่าเร่ร่อนแม้จะดุร้ายแต่ก็ขาดการรวมศูนย์อำนาจและขาดเทคโนโลยีการทหารที่ทันสมัยหากพระองค์ทรงมุ่งหน้าปราบปรามชนเผ่าเหล่านี้ควบรวมดินแดนของพวกเขามาเป็นของเรากวาดต้อนม้าศึกและเสบียงอาหารมหาศาลแคว้นฉินจะกลายเป็นมหาอำนาจที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลอย่างไร้คู่แข่งทางด้านหลังเมื่อแผ่นดินด้านหลังของเราปลอดภัยและมั่งคั่งอย่างที่สุดแล้วเมื่อนั้นเราค่อยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อชิงความเป็นใหญ่ในจงหยวนก็ยังไม่สายคำกราบทูลของไปหลี่ซีเหมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในพระทัยของฉินมู่กงวิสัยทัศน์ของชายชราผู้นี้ล้ำลึกแยบยลและมองข้ามช็อตไปไกลกว่าขุนนางทุกคนที่พระองค์เคยพบเจอฉินมู่กงตื่นเต้นจนไม่อาจประทับติดกับที่พระองค์ผุดลุกขึ้นโค้งคำนับชายชราวัย70 ปีแล้วตรัสประกาศราชองค์การทันทีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าขอแต่งตั้งให้ท่านไปหลี่ซีดำรงตำแหน่งอัครเสนาบดีแห่งแคว้นฉินมีอำนาจเด็ดขาดในการบริหารราชการแผ่นดินรองจากข้าเพียงผู้เดียวและเพื่อเป็นการจดจำถึงอุบายที่นำพาท่านมาสู่แคว้นฉินข้าขอขนานนามท่านว่าเสนาบดี5 หนังแกะแต่ความยิ่งใหญ่ของไปหลี่ซียังไม่จบเพียงเท่านั้นครับท่านผู้ฟังแทนที่เขาจะรีบรับตำแหน่งและกอบโกยอำนาจไว้แต่เพียงผู้เดียวชายชรากลับประสานมือคารวะและกราบทูลข้อเสนอที่ทำให้ฉินมู่กงต้องประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีกไปหลี่ซีกราบทูลว่าขอพระทัยในความเมตตาของฟาบาทแต่หากจะกล่าวถึงสติปัญญาความสามารถแล้วข้าน้อยยังเป็นรองสหายรักของข้าน้อยอีกคนหนึ่งนามว่าเจี้ยนซูในอดีตตอนที่ข้าน้อยจะไปรับราชการที่แคว้นอุ๋ยเจี้ยนซูได้พยายามห้ามปรามและเตือนข้าน้อยแล้วว่ากษัตริย์แคว้นอุ๋ยเป็นคนไม่เอาไหนรับราชการไปก็มีแต่จะพาตัวเองไปตายแต่ข้าน้อยด้วยความยากจนขัดสนจึงดื้อรั้นไม่ฟังคำเตือนของเขาจนต้องมาตกระกำลำบากเป็นเฉลยศึกอย่างที่เห็นสายตาที่มองคนและสถานการณ์ทะลุปลุกโปร่งของเจี้ยนซูนั้นเหนือกว่าข้าน้อยหลายเท่านักหากฟาบาทต้องการให้แคว้นฉินเกรียงไกรอย่างแท้จริงขอพระองค์โปรดส่งคนไปเชิญตัวเจี้ยนซูมาร่วมงานด้วยเถิดฉินมู่กงได้ฟังก็ยิ่งเลื่อมใสในตัวไปหลี่ซีคนที่ยอมรับความบกพร่องของตนเองและกล้าแนะนำคนเก่งกว่าให้เจ้านายย่อมเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางและมุ่งทำเพื่อบ้านเมืองอย่างแท้จริงพระองค์จึงรีบส่งทูตพร้อมเครื่องกำนันชุดใหญ่เดินทางไปเชิญตัวเจี้ยนซูมารับราชการที่แคว้นฉินทันทีเจี้ยนซูเมื่อทราบข่าวว่าสหายรักได้พบเจ้านายที่ดีก็ยินดีเดินทางมาร่วมงานแคว้นฉินจึงได้2 สุดยอดขุนพลฝ่ายบุญมาช่วยกันวางรากฐานการบริหารประเทศนโยบายของไปหลี่ซีและเจี้ยนซูทำให้แคว้นฉินที่เคยถูกมองว่าป่าเถื่อนกลายเป็นแคว้นที่ร่ำรวย
มีกฎหมายที่เข้มแข็งและมีกองทัพที่น่าเกรงขามที่สุดในแดนตะวันตกทว่าบททดสอบครั้งใหญ่ของไปหลีซีและฉินมู่กงกำลังจะเดินทางมาถึงเมื่อมหาอำนาจทางตะวันออกอย่างแคว้นจิ้นซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้านายเก่าที่ทำร้ายไปหลีซีต้องเผชิญกับภัยพิบัติครั้งเลวร้ายที่สุดและต้องบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากแคว้นฉินการตัดสินใจครั้งนี้จะพิสูจน์ให้เห็นถึงวุฒิภาวะและคุณธรรมของผู้นำแคว้นฉินอย่างแท้จริงสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านเรื่องราวของเราเดินทางมาถึงจุดพลิกผันที่จะทดสอบคุณธรรมและสัจจะของผู้นำอย่างแท้จริงครับภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของอัครเสนาบดีไปหลีซีและสหายรักอย่างเจียนซูแคว้นฉินที่เคยถูกมองว่าเป็นดินแดนป่าเถื่อนไร้อารยธรรมได้พลิกโฉมหน้ากลายเป็นมหาอำนาจที่มั่งคั่งและแข็งแกร่งที่สุดในแดนตะวันตกท้องพระคลังของแคว้นฉินเต็มไปด้วยเสบียงอาหารกองทัพได้รับการฝึกฝนจนเกรียงไกรประชาชนอยู่ดีกินดีและเคารพกฎหมายอย่างเคร่งครัดแสงสว่างแห่งความเจริญรุ่งเรืองสาดส่องเหนือเมืองหลวงของแคว้นฉินอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนแต่ในขณะเดียวกันโชคชะตากลับเล่นตลกร้ายกับมหาอำนาจทางตะวันออกอย่างแคว้นจิ้นแคว้นจิ้นซึ่งเป็นแคว้นบ้านเกิดของเจ้านายเก่าที่เคยทำลายแคว้นอีและจับไปหลีซีเป็นเฉลยบัดนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ในปีนั้นสวรรค์ไร้ความปราณีทั่วทั้งแคว้นจิ้นเกิดภัยแล้งอย่างรุนแรงฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแม่น้ำลำคลองเหือดแห้งแผ่นดินแตกระแหงจนไม่อาจเพาะปลูกสิ่งใดได้ต้นกล้าในนาข้าวแห้งตายพืชผลทางการเกษตรพินาศย่อยยับเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวยุ้งฉางของรัฐก็ว่างเปล่าประชาชนชาวจิ้นหลายล้านคนต้องเผชิญกับความหิวโหยอย่างแสนสาหัสเสียงร้องไห้คร่ำครวญของเด็กและคนชราที่กำลังจะอดตายดังก้องไปทั่วทุกหัวระแหงแคว้นที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรบัดนี้กำลังจะกลายเป็นสุสานคนเป็นกษัตริย์แห่งแคว้นจิ้นในเวลานั้นคือจิ้นหุยกงพระองค์เป็นผู้ปกครองที่เห็นแก่ตัวและไร้สัจจะในอดีตจิ้นหุยกงเคยต้องลี้ภัยการเมืองและได้รับความช่วยเหลือจากฉินมู่กงแห่งแคว้นฉินสนับสนุนกองกำลังทหารและเงินทองจนสามารถกลับมาทวงบัลลังก์แคว้นจิ้นได้สำเร็จโดยก่อนที่จะขึ้นครองราชย์จิ้นหุยกงเคยให้คำสัตย์สาบานไว้ว่าหากได้เป็นกษัตริย์จะยกเมืองหน้าด่าน5เมืองให้เป็นการตอบแทนพระคุณแคว้นฉินแต่ทันทีที่ได้สวมมงกุฎจิ้นหุยกงกลับฉีกสัญญาทิ้งหน้าด้านปฏิเสธที่จะมอบเมืองให้ตามที่ตกลงไว้สร้างความเจ็บแค้นให้แก่ฉินมู่กงและชาวแคว้นฉินอย่างมากแต่เมื่อเผชิญกับวิกฤตความอดอยากจนตรอกจิ้นหุยกงก็หมดหนทางพระองค์รู้ดีว่าแคว้นอื่นต่างก็ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งหรือไม่ก็เกลียดชังแคว้นจิ้นจนไม่อยากช่วยเหลือมีเพียงแคว้นฉินทางตะวันตกเท่านั้นที่อุดมสมบูรณ์และมีเสบียงอาหารมากพอที่จะต่อลมหายใจให้แคว้นจิ้นได้จิ้นหุยกงจึงตัดสินใจกลืนน้ำลายตัวเองแบกหน้าส่งราชทูตเดินทางข้ามเขามายังแคว้นฉินเพื่อขอยืมเสบียงอาหารจำนวนมหาศาลเมื่อราชทูตแคว้นจิ้นเดินทางมาถึงท้องพระโรงแคว้นฉินและกราบทูลความจำนงบรรยากาศในราชสำนักก็ลุกเป็นไฟขุนนางฝ่ายบูและฝ่ายบุญของแคว้นฉินต่างพากันลุกขึ้นคัดค้านอย่างรุนแรงแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นฉินก้าวออกมาขวางหน้าบัลลังก์แล้วกราบทูลด้วยความโกรธแค้นว่าข้าแต่องค์เหนือหัวจิ้นหุยกงเป็นคนเนรคุณไร้สัจจะตอนที่ตกอับก็มาร้องขอความช่วยเหลือพอได้ดีก็หักหลังพวกเราบัดนี้สวรรค์มีตาลงทันแคว้นจิ้นให้เกิดภัยพิบัตินี่คือโอกาสทองที่ฟ้าประทานให้เราแล้วแทนที่เราจะส่งข้าวสารไปให้พวกมันกินเราควรจะส่งกองทัพม้าไปเหยียบเมืองหลวงของพวกมันให้ราบคาบบทขยี้แคว้นจิ้นในยามที่กำลังอ่อนแอที่สุดเพื่อแก้แค้นความอัปยศในอดีตพะยะค่ะเสียงสนับสนุนจากเหล่าขุนนางดังกึกก้องฉินมู่กงประทับอยู่บนบัลลังก์ทรงนิ่งเงียบครุ่นคิดอย่างหนัก
ในพระทัยของพระองค์ก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นต่อการกระทำของจิ้นหุ้ยกงเช่นกัน การแก้แค้นย่อมเป็นสิ่งที่หอมหวานและการบุกโจมตีในยามนี้แคว้นฉินย่อมชนะอย่างง่ายดายแต่ก่อนที่ฉินมู่กงจะตัดสินใจพระองค์ทรงหันสายตาไปมองอัครเสนาบดีเฒ่าผู้ซึ่งยืนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายพระองค์ตรัสถามว่าท่านเสนาบดีห้าหนังแกะท่านมีความคิดเห็นประการใดเราควรจะฉวยโอกาสนี้บุกโจมตีแคว้นจิ้นหรือควรจะส่งเสบียงไปช่วยเหลือคนเนรคุณดีไปลีซีค่อยๆก้าวออกมาเบื้องหน้าประสานมือคารวะแล้วกราบทูลด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่ทรงพลังว่าข้าแต่องค์เหนือหัวจิ้นหุ้ยกงเป็นกษัตริย์ที่ไร้สัจจะและเนรคุณต่อพระองค์นั่นคือความจริงที่มิอาจปฏิเสธได้และการที่แคว้นจิ้นเคยทำลายแคว้นอีจับข้าน้อยเป็นเฉลยก็เป็นความเจ็บปวดที่ข้าน้อยไม่มีวันลืมไปลีซีหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนจะกล่าวประโยคที่สั่นสะเทือนไปถึงหัวใจของทุกคนในท้องพระโรงว่าแต่ทว่าความผิดของกษัตริย์หาใช่ความผิดของราษฎรไม่ประชาชนชาวจิ้นนับล้านคนไม่ได้รู้เรื่องการหักหลังทางการเมืองพวกเขาเป็นเพียงตาสีตาสาที่กำลังจะอดตายหากพระองค์ส่งกองทัพไปเข็นฆ่าคนที่กำลังหิวโหยพระองค์ก็จะเป็นเพียงทรราชที่ฉวยโอกาสซ้ำเติมผู้อื่นในยามทุกข์ยากแว่นแคว้นอื่นในใต้ล่าจะมองแคว้นฉินด้วยความหวาดระแวงและรังเกียจชายชราผู้ผ่านโลกมา70 ปีกราบทูลต่อไปว่าแต่หากพระองค์เลือกที่จะวางความแค้นส่วนตัวลงแล้วส่งเสบียงอาหารไปชุบชีวิตผู้คนนับล้านพระองค์จะได้ชื่อว่าเป็นมหาราชผู้ทรงธรรมและเปี่ยมด้วยเมตตาราษฎรชาวจิ้นจะจดจำพระคุณของแคว้นฉินไปชั่วลูกชั่วหลานการเอาชนะศัตรูด้วยคมดาบอาจทำให้ศัตรูยอมก้มหัวเพราะความกลัวแต่การเอาชนะด้วยคุณธรรมจะทำให้คนทั้งใต้ล่ายอมเสียโรราบด้วยหัวใจฟ้าดินย่อมเข้าข้างผู้มีเมตตาเสมอขอพระองค์ทรงโปรดพิจารณาด้วยเถิดคำกราบทูลของไปหลี่ซีเหมือนน้ำเย็นที่ฉโลมลงบนกองไฟแห่งความโกรธแค้นชินมุกงหลับตาลงพระองค์ทบทวนคำสอนของยอดกุนซือมหาราชที่แท้จริงต้องมีสายตาที่มองข้ามความแค้นเล็กน้อยและมุ่งสู่วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตาของฉินมุกงก็เปลี่ยนเป็นความเด็ดเดี่ยวพระองค์ทรงลุกขึ้นยืนแล้วประกาศราชองค์การที่กลายเป็นตำนานอันยิ่งใหญ่ที่สุดหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนข้าขอตัดสินใจตามคำแนะนำของท่านอัครเสนาบดีเราจะไม่ส่งทหารไปซ้ำเติมแคว้นจิ้นแต่เราจะเปิดยุ้งฉางหลวงทั้งหมดนำข้าวสารและเสบียงอาหารที่ดีที่สุดของเราส่งไปช่วยเหลือราษฎรชาวจิ้นให้รอดพ้นจากความตายและนั่นคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ปฏิบัติการส่งเสบียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคโบราณซึ่งถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยชื่อว่าฟ้านโจวจืออี้หรือยุทธการเรือลอยล่องฉินมุกงสั่งระดมเรือสำเภาและเรือบรรทุกสินค้าทุกลำในแคว้นฉินบรรทุกข้าวสารและธัญพืชจนเต็มลำขบวนเรือเสบียงของแคว้นฉินทอดตัวยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาล่องไปตามแม่น้ำเว่ยมุ่งหน้าสู่แม่น้ำฮวงโหเข้าสู่เขตแดนของแคว้นจิ้นตลอดเส้นทางทางน้ำที่ทอดยาวนับพันลี้เต็มไปด้วยใบเรือสีขาวที่แล่นรับลมราวกับสะพานชีวิตที่ทอดข้ามมาจากสวรรค์เมื่อขบวนเรือเสบียงเดินทางมาถึงแคว้นจิ้นประชาชนที่ผอมโซและกำลังรอคอยความตายต่างพากันออกมายืนริมฝั่งแม่น้ำเมื่อพวกเขาได้กินข้าวต้มชามแรกจากเสบียงของแคว้นฉินราษฎรชาวจิ้นนับล้านคนต่างคุกเข่าลงกับพื้นดินโขกศีรษะร่ำไห้สรรเสริญพระเมตตาของฉินมุกงและท่านเสนาบดีไปหลี่ซีดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดินวิกฤตการณ์ความอดอยากของแคว้นจิ้นจึงผ่านพ้นไปได้ด้วยคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของชายชราผู้เคยถูกตีราคาเพียงหนังแกะ5 ผืนนี่คือชัยชนะทางคุณธรรมที่เหนือกว่าการทำสงครามใดๆแคว้นฉินได้รับการยกย่องจากทั่วทั้งจงหยวนบารมีของฉินมุกงแผ่ขยายกว้างไกลแต่ทว่าท่านผู้ฟังครับสันดานดิบของมนุษย์บางคนก็ยากที่จะขัดเกลาในโลกใบนี้
ยังมีคนประเภทที่ว่า เมื่อเราช่วยเขาให้รอดพ้นจากความตาย เขากลับมองว่าเราโง่ และพร้อมที่จะแว้งกัดเราทันทีที่มีโอกาส ในปีถัดมากงล้อแห่งโศกนาฏกรรมได้หมุนกลับด้าน คราวนี้สวรรค์กลับลงทันแคว้นฉิน เกิดภัยแล้งและแมลงระบาดอย่างหนัก พืชผลทางการเกษตรของแคว้นฉินเสียหายย่อยยับ ยุ้งฉางที่เคยเปิดช่วยแคว้นจิ้นจนหมดเกลี้ยง บัดนี้ไม่มีเสบียงเหลือพอที่จะเลี้ยงดูราษฎรของตนเอง ฉินมุกงจึงจำเป็นต้องส่งราชทูตเดินทางไปยังแคว้นจิ้น เพื่อขอยืมเสบียงอาหารกลับคืนมาประทังชีวิตราษฎรบ้าง พระองค์เชื่อมั่นว่าด้วยบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เคยช่วยชีวิตคนแคว้นจิ้นไว้ทั้งประเทศ จิ้นหุยกงจะต้องตอบแทนความดีนี้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ฉินมุกงและไปหลี่ซีได้รับกลับมานั้น กลับเป็นความเลวทรามที่เกินกว่ามนุษย์คนใดจะจินตนาการถึง จิ้นหุยกงจะตอบสนองต่อผู้มีพระคุณอย่างไร และมหากาพย์สงครามสั่งสอนคนเนรคุณจะดุเดือดแค่ไหน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในประวัติศาสตร์โลกใบนี้บางครั้งความเมตตาก็ถูกตอบแทนด้วยคมดาบ และนั่นคือบทเรียนราคาแพงที่แคว้นฉินกำลังจะได้เผชิญครับ การเวลาหมุนเวียนมาเพียง1 ปีหลังจากมหากาพย์การส่งเสบียงช่วยชาวจิ้น คราวนี้สวรรค์กลับพลิกด้าน ลงทันแคว้นฉินด้วยทุกพิกภัยอย่างหนัก ฝนแล้งติดต่อกันหลายเดือนจนพืชผลเสียหายย่อยยับ ยุ้งฉางที่เคยเปิดช่วยแคว้นจิ้นจนหมดสิ้น บัดนี้ว่างเปล่าจนไม่มีข้าวพอเลี้ยงราษฎรตนเอง ฉินมู่กงจึงตัดสินใจส่งราชทูตเดินทางไปยังแคว้นจิ้น เพื่อขอยืมเสบียงอาหารกลับคืนมาบ้างตามหลักการพึ่งพาอาศัยกัน พระองค์ทรงเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ด้วยบุญคุณที่เคยชุบชีวิตชาวจิ้นไว้นับล้านคน จิ้นหุยกงย่อมต้องรีบส่งเสบียงกลับมาตอบแทนทันที แต่ทันทีที่ราชทูตแคว้นฉินกราบทูลความจำนงณราชสำนักจิ้น บรรยากาศกลับเปลี่ยนจากมิตรภาพกลายเป็นความเลวทรามที่เกินจะกล่าว จิ้นหุยกงกษัตริย์ผู้ไร้สัจจะกลับปรึกษากับขุนนางสอพรของพระองค์ ขุนนางเหล่านั้นกราบทูลว่าฝ่าบาทนี่คือโอกาสที่ฟ้าประทานให้เราทำลายแคว้นฉินแล้ว ในปีที่แล้วแคว้นฉินโง่เขลาส่งเสบียงมาช่วยเราจนคลังว่างเปล่า บัดนี้พวกเขากำลังอดอยากและอ่อนแอที่สุด หากเราไม่เพียงแต่ไม่ให้ยืมข้าว แต่ยกทัพไปตีซ้ำเติม เราจะสามารถยึดแคว้นฉินได้โดยง่าย ท่านผู้ฟังครับ ความคิดที่เนรคุณที่สุดเท่าที่มนุษย์จะคิดได้ถูกนำมาปฏิบัติทันที แทนที่จะส่งข้าวสาร จิ้นหุยกงกลับส่งกองทัพรถม้าศึกนับพันคัน บุกเข้าหาชายแดนแคว้นฉินอย่างรวดเร็ว หวังจะขยี้ผู้มีพระคุณให้จมดินในยามที่เขากำลังลำบากที่สุด เมื่อข่าวการทรยศนี้มาถึงหูของฉินมู่กง พระองค์ทรงพิโรธจนพระวรกายสั่นสะท้าน ทรงตบแท่นประทับดังกึกก้องและตรัสว่าจงฟู่ไปหลี่ซี ท่านดูเถิดข้าช่วยชีวิตมันไว้ แต่มันกลับยกทัพมาหมายเอาชีวิตราษฎรของข้า คนเยี่ยงนี้สวรรค์ต้องไม่ละเว้น ไปหลี่ซีในวัย70 กว่าปียืนนิ่งด้วยสีหน้าสลดใจ เขาเสียใจที่วิสัยทัศน์ด้านคุณธรรมของเขาถูกคนชั่วเหยียบย่ำ แต่เขาก็ยังคงเยือกเย็นและกราบทูลว่าฝ่าบาทเมื่อคุณธรรมใช้ไม่ได้ผลก็ต้องใช้กฎแห่งกรรมพะยะค่ะ แม้ทหารของเราจะหิวโหย แต่หัวใจของพวกเขาบัดนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งความแค้น ความโกรธจะเปลี่ยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าแรงกาย ขอให้พระองค์นำทัพออกศึกด้วยพระองค์เองเถิด ฉินมู่กงสวมชุดเกราะสีดำทมิฬทรงนำทัพหลวงออกไปเผชิญหน้ากับกองทัพแคว้นจิ้นที่ทุ่งหญ้าหานหยวน สงครามครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการรบเพื่อชิงดินแดน แต่เป็นการรบเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของมนุษย์ ทหารแคว้นฉินทุกคนแม้ท้องจะกิ่วเพราะขาดเสบียง แต่ดวงตาของพวกเขาลุกโชนด้วยไฟแค้น พวกเขาตะโกนกึกก้องว่าฆ่าคนเนรคุณ การปะทะเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด กองทัพแคว้นจิ้นที่อิ่มหนำสำราญกลับสู้แรงแค้นของทหารฉินไม่ได้ รถรบของจิ้นหุยกงพยายามหนีเข้าป่า
แต่กลับไปติดหล่มโคลนในหนองน้ำทหารแคว้นฉินกลุ่มหนึ่งที่เคยได้รับเมตตาจากฉินมู่กงในอดีตได้บุกตะลุยฝ่าวงล้อมเข้าไปถึงตัวรถรบและสามารถจับตัวกษัตริย์ผู้เนรคุณอย่างจิ้นหุยกงมาเป็นเฉลยศึกได้สำเร็จกองทัพแคว้นจิ้นแตกพ่ายย่อยยับทหารฉินคุมตัวจิ้นหุยกงกลับมาที่เมืองหลวงในฐานะนักโทษฉินมู่กงทรงปรารถนาจะสั่งประหารชีวิตชายผู้นี้ทันทีเพื่อชำระแค้นแต่ในวินาทีสุดท้ายองค์หญิงมู่จีผู้เป็นมเหสีของฉินมู่กงและเป็นน้องสาวของจิ้นหุยกงได้สวมชุดไว้ทุกสีขาวพาลูกๆมาคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตพี่ชายชั่วผู้นี้ไว้ด้วยความรักต่อมเหสีและการทัดทานของไปหลี่ซีที่มองว่าการเก็บจิ้นหุยกงไว้เป็นหุ่นเชิดจะมีประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าฉินมู่กงจึงยอมละเว้นโทษตายแต่มีเงื่อนไขที่เจ็บแสบที่สุดคือจิ้นหุยกงต้องมอบเมืองหน้าด่านทั้งหมดให้แคว้นฉินและต้องส่งองค์ชายรัชทายาทมาเป็นตัวประกันที่แคว้นฉินตลอดไปบทสรุปของสงครามครั้งนี้สอนให้โลกได้รู้ว่าสัจจะและเครดิตคือสิ่งที่แพงที่สุดในการปกครองคนแคว้นจิ้นเสียศักดิ์ศรีเสียดินแดนและเสียความเชื่อมั่นจากทุกแว่นแคว้นเพราะความเนรคุณของผู้นำเพียงคนเดียวในขณะที่แคว้นฉินภายใต้การดูแลของเสนาบดีห้าหนังแกะกลับยิ่งทวีบารมีและความชอบธรรมมากขึ้นไปอีกไปหลี่ซีได้พิสูจน์แล้วว่าการที่ฉินมู่กงยอมลงทุนด้วยหนังแกะเพียง5 ผืนเพื่อซื้อตัวเขานั้นคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะสิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่เพียงเสนาบดีที่เก่งเรื่องตัวเลขแต่คือเข็มทิศทางคุณธรรมที่พาแคว้นฉินก้าวข้ามหลุมพรางแห่งอารมณ์และมุ่งสู่ความเป็นมหาอำนาจอย่างแท้จริงท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของไปหลี่ซีสอนใจเราเสมอว่าความเก่งอาจทำให้คุณชนะในระยะสั้นแต่ความดีและความมีสัจจะจะทำให้คุณยิ่งใหญ่ในระยะยาวและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ EP 6 ครับแต่เดี๋ยวก่อนความสนุกในเชิงลึกยังรอท่านผู้ฟังอยู่ในช่วง Exclusive Analysis เราจะมาถอดรหัสการลงทุนทรัพยากรมนุษย์แบบ Value Investing และวิเคราะห์วิบากกรรมของประเทศที่เสียเครดิตว่าส่งผลร้ายต่อธุรกิจในยุคปัจจุบันอย่างไรสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ครับในพาร์ทนี้เราจะมาถอดรหัสความสำเร็จของฉินมู่กงผ่านมุมมองของนักลงทุนระดับโลกหากเรามองย้อนกลับไปที่อุบายหนังแกะ5 ผืนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองเท่านั้นครับแต่นี่คือบทเรียนระดับประมาจารย์ในเรื่อง Value Investing หรือ VI ในทรัพยากรมนุษย์ที่ล้ำสมัยที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเด็นแรกที่ท่านผู้ฟังต้องสังเกตคือการประเมินมูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value ครับในสายตาของคนทั้งแผ่นดินจงหยวนไปหลี่ซีคือทรัพย์สินที่เสื่อมค่าไปแล้วเป็นชายชราวัย70 ปีเป็นเฉลยศึกที่พ่ายแพ้และเป็นทาสที่ไม่มีใครต้องการแต่ฉินมู่กงกลับมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ทรุดโทรมนั้นพระองค์มองเห็นประสบการณ์ความรู้และวิสัยทัศน์ที่สั่งสมมานานนับทศวรรษนี่คือทักษะสำคัญของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับคือการมองให้ทะลุเปลือก price เพื่อให้เห็นเนื้อใน value ในโลกธุรกิจปัจจุบันหลายองค์กรมักจะติดกับดักของการมองหาแต่คนหนุ่มสาวรุ่นใหม่หรือโปรไฟล์ที่สวยหรูจากสถาบันดังจนบางครั้งเราเผลอมองข้ามเพชรในตมหรือบุคลากรอาวุโสที่มีประสบการณ์สูงแต่ถูกลดบทบาทลงเพราะปัจจัยภายนอกฉินมู่กงสอนให้เราเห็นว่าหากคุณสามารถค้นพบทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลในช่วงที่ราคาของมันตกต่ำที่สุดคุณจะสร้างผลตอบแทนหรือ ROI ที่ไม่มีใครเทียบติดได้เลยครับประเด็นต่อมาที่น่าสนใจมากคือเรื่องกลยุทธ์การเข้าซื้อหรือ acquisition strategy ครับท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าทำไมกงซุนจือถึงห้ามไม่ให้ฉินมู่กง
ส่งทองคำ10,000 ตำลึงไปไถ่ตัว นั่นเพราะในโลกของการต่อรอง หากคุณแสดงความต้องการสินค้าชิ้นนั้นมากเกินไป ราคาจะพุ่งสูงขึ้นทันที หรือที่แย่กว่านั้นคือ เจ้าของเดิมจะเปลี่ยนใจไม่ขาย การที่ฉินมุกงแซงทำเป็นโกรธแค้นและเสนอซื้อด้วยหนังแกะเพียง5 ผืน คือการสะท้อนภาพการเจรจาธุรกิจแบบ under the radar ครับ มันคือการเข้าซื้อกิจการ หรือดึงตัวบุคคลสำคัญ โดยไม่ทำให้ตลาดตื่นตระหนก หากแคว้นฉู่รู้ว่าไปหลีซีเก่งระดับเปลี่ยนโลกได้ ราคาของเขาจะไม่ใช่หนังแกะ5 ผืน แต่จะเป็นการแลกด้วยเมือง10 เมือง หรืออาจจะแลกด้วยชีวิตของเขาเองเพื่อตัดกำลังคู่แข่ง บทเรียนนี้สอนให้คนทำธุรกิจรู้ว่า บางครั้ง ความเงียบและการพรางตัว คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการช่วงชิงทรัพยากรที่สำคัญครับ สุดท้ายคือเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมให้ศักยภาพเบ่งบาน หรือ empowerment หลังจากซื้อตัวมาด้วยราคาถูกแสนถูกแล้ว ฉินมุกงไม่ได้ปฏิบัติกับไปหลีซีแบบของราคาถูกเลยครับ พระองค์มอบอำนาจเต็ม มอบความไว้วางใจ และให้เกียรติอย่างสูงสุด นี่คือเคล็ดลับของการบริหารคนเก่งครับ คือการให้ทรัพยากร resource และอำนาจการตัดสินใจ authority ที่เพียงพอ ไปหลีซีไม่ได้เก่งขึ้นเพราะได้ตำแหน่งอัครเสนาบดีนะครับ เขามีความเก่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเป็นทาสเลี้ยงวัว แต่สิ่งที่ฉินมุกงมอบให้คือเวทีแพลตฟอร์มที่ทำให้ความเก่งนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้จริง ถ้าไม่มีฉินมุกง ไปหลีซีก็คงเป็นแค่คนเลี้ยงวัวที่ฉลาดที่สุดในแคว้นฉู่ และถ้าไม่มีไปหลีซี แคว้นฉินก็คงเป็นแค่แคว้นนักรบที่ไม่มีทิศทาง ดังนั้นบทสรุปของพาร์ทนี้สำหรับท่านผู้ฟังที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารคือ จงฝึกสายตาให้มองเห็นมูลค่าที่คนอื่นมองข้าม จงเรียนรู้ที่จะเข้าซื้อในจังหวะที่เหมาะสม และเมื่อได้คนเก่งมาแล้ว จงสร้างเวทีให้เขาได้วาดลวดลายอย่างเต็มที่ แล้วหนังแกะ5 ผืนของคุณจะกลายเป็นทองคำมหาศาลที่เลี้ยงดูองค์กรไปได้ตราบนานเท่านานครับ ในพาร์ทหน้าเราจะไปปิดท้ายเอพิโซดนี้ด้วยการวิเคราะห์เรื่องที่ดุเดือดไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของเครดิตและสัจจะทำไมประเทศที่เบี้ยวหนี้อย่างแคว้นจิ้นถึงต้องเผชิญกับจุดจบที่ย่อยยับ และในโลกธุรกิจที่ไม่มีสัจจะคุณจะพินาศได้อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เรามาถึงบทสรุปส่งท้ายของเอพิโซดที่ 6 กันแล้วนะครับ หากในพาร์ทที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการมองหาคุณค่าหรือ value ในพาร์ทนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่แพงยิ่งกว่าทองคำและพังง่ายยิ่งกว่าแก้ว สิ่งนั้นคือเครดิตหรือสัจจะนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังลองพิจารณาพฤติกรรมของจิ้นหุยกงกษัตริย์แคว้นจิ้นให้ดีนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าทรยศต่อความไว้วางใจ จิ้นหุยกงไม่ได้แค่ทำลายสัญญาส่วนตัวที่ให้ไว้กับฉินมู่กงในเรื่องการมอบเมือง5 เมืองเท่านั้น แต่สิ่งที่เขาสร้างความพินาศไว้อย่างใหญ่หลวงที่สุด คือการทำลายความเชื่อมั่นระดับรัฐ ในตอนที่เขาเลือกที่จะยกทัพไปตีแคว้นฉินซ้ำเติมในยามที่ผู้มีพระคุณกำลังอดอยาก ในโลกของการทำธุรกิจหรือการบริหารจัดการนั้นเครดิตคือสกุลเงินที่ทรงพลังที่สุดครับ ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่าทำไมแคว้นจิ้นที่อิ่มหนำสำราญมีกำลังพลพรั่งพร้อมถึงได้พ่ายแพ้ให้กับกองทัพแคว้นฉินที่ท้องกิ่วและหิวโหยในสงครามที่ทุ่งหญ้าหานหยวนคำตอบไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือการรบครับ แต่มันคือเรื่องของขวัญกำลังใจที่เกิดจากความชอบธรรม เมื่อผู้นำไร้สัจจะทหารที่ออกไปรบย่อมไร้เกียรติยศพวกเขารู้ดีว่ากำลังรบเพื่อคนเนรคุณในขณะที่ทหารแคว้นฉินรบด้วยไฟแห่งความแค้นและความยุติธรรมในเชิงธุรกิจหากบริษัทของคุณทำกำไรได้มหาศาลจากการเบี้ยวหนี้ซัพพลายเออร์หรือการเอาเปรียบคู่ค้าด้วยเล่ห์เหลี่ยมในระยะสั้นคุณอาจจะดูเหมือนผู้ชนะที่มีเงินเต็มกระเป๋า
แต่ในระยะยาวคุณกำลังสร้างหนี้ทางเกียรติยศที่จะกลับมาทวงถามคืนพร้อมดอกเบี้ยที่มหาศาลครับบทเรียนของแคว้นจิ้นสอนให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนทางธุรกรรม transaction cost เมื่อแคว้นจิ้นเสียเครดิตต่อไปนี้ใครจะกล้าทำสัญญากับแคว้นจิ้นอีกใครจะกล้าส่งเสบียงมาช่วยในยามวิกฤตอีกความพินาศของแคว้นจิ้นไม่ใช่แค่การเสียดินแดนให้แคว้นฉินหลังจบสงครามแต่มันคือการถูกตัดขาดจากเครือข่ายความร่วมมือของแว่นแคว้นอื่นไปโดยปริยายในยุคปัจจุบันเราเห็นบทเรียนนี้ได้จากวิกฤตความเชื่อมั่นของแบรนด์ต่างๆครับเมื่อแบรนด์หนึ่งผิดสัญญากับลูกค้าหรือทำลายความเชื่อใจด้วยการปกปิดความจริงการจะกู้คืนเครดิตกลับมานั้นต้องใช้ทรัพยากรและเวลามากกว่าตอนที่สร้างขึ้นมาหลายสิบเท่าเหมือนกับที่จิ้นหุ้ยกงต้องยอมส่งลูกชายไปเป็นตัวประกันและเสียเมืองหน้าด่านไปเกือบหมดเพียงเพื่อรักษาชีวิตนั่นคือภาษีแห่งความไม่ซื่อสัตย์ที่เขาต้องจ่ายครับและที่น่าสนใจที่สุดคือบทบาทของไปหลี่ซีในฐานะที่ปรึกษาครับท่านผู้ฟังจะเห็นว่าไปหลี่ซีไม่ได้ใช้ความแค้นส่วนตัวมาตัดสินงานราชการแม้เขาจะเคยถูกคนแคว้นจิ้นทำลายชีวิตจนป่นปี้แต่เขากลับเสนอให้ช่วยราษฎรแคว้นจิ้นในยามอดอยากนี่คือการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ขั้นสูงสุดครับการช่วยคนในยามที่เขาลำบากที่สุดคือการสร้างสินทรัพย์ทางอารมณ์ที่ไม่มีใครทำลายได้ถึงแม้กษัตริย์จิ้นจะเนรคุณแต่ประชาชนชาวจิ้นทั้งแผ่นดินได้มอบหัวใจให้แคว้นฉินไปเรียบร้อยแล้วสงครามที่ชนะง่ายที่สุดคือสงครามที่ประชาชนของฝ่ายตรงข้ามไม่อยากสู้กับเราเพราะเขาซาบซึ้งในพระคุณของเราครับดังนั้นข้อสรุปของเอพิโซดนี้สำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำองค์กรหรือนักบริหารระดับไหนจงรักษาเครดิตยิ่งกว่ารักษาชีวิตจงมองความเมตตาเป็นกลยุทธ์ไม่ใช่แค่ศีลธรรมและจงจำไว้ว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดไม่ใช่การซื้อสินทรัพย์ที่แพงที่สุดแต่คือการซื้อหัวใจคนด้วยสัจจะและคุณธรรมเหมือนที่ฉินมู่กงได้หัวใจของไปหลี่ซีมาด้วยหนังแกะเพียง5 ผืนนั่นเองครับท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของไปหลี่ซีได้สอนเราอย่างชัดเจนว่าการที่ฉินมู่กงยอมลงทุนด้วยหนังแกะเพียง5 ผืนเพื่อซื้อตัวเขานั้นคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะสิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่เพียงเสนาบดีที่เก่งเรื่องตัวเลขแต่คือเข็มทิศทางคุณธรรมที่พาแคว้นฉินก้าวข้ามหลุมพรางแห่งอารมณ์และมุ่งสู่ความเป็นมหาอำนาจอย่างแท้จริงแต่ในขณะที่แคว้นฉินกำลังรุ่งโรจน์จากการมีสุดยอดที่ปรึกษาทางทิศตะวันออกอย่างแคว้นจิ้นกลับกำลังก้าวเข้าสู่ยุคมืดที่เต็มไปด้วยข่าวเลือดและกลิ่นอายของการหักหลังเมื่อความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ชราอย่างจิ้นเซี่ยนกงต้องมาพ่ายแพ้ต่อบ่วงเสน่หาของสตรีโฉมงามนามว่านางหลีจีนางไม่ได้มาเพียงเพื่อช่วงชิงความรักแต่มาพร้อมกับแผนการน้ำผึ้งอาบยาพิษที่สั่นคลอนไปถึงรากฐานของตระกูลจิ้นแผนการเสี้ยมที่ทำให้พ่อต้องระแวงลูกและพี่น้องต้องเข็นฆ่ากันเองโศกนาฏกรรมครั้งนี้จะกลายเป็นรอยด่างพร้อยที่โหดเหี้ยมที่สุดและเป็นมูลเหตุสำคัญที่ส่งผลให้เจ้าชายผู้ทรหดต้องหนีตายพเนจรไปทั่วทั้งแผ่นดินเตรียมพบกับจุดเริ่มต้นของมหากาพย์แห่งความแค้นและการชิงอำนาจในวังหลวงได้ใน EP 7 โศกนาฏกรรมแคว้นจิ้นพิษรักนางหลีจีและแผนสลายตระกูลเราจะมาถอดรหัสจิตวิทยาการเสี้ยมในช่วง Exclusive ที่จะทำให้ท่านผู้ฟังต้องกลับมามองโครงสร้างองค์กรของตัวเองใหม่ว่ามีความเสี่ยงที่จะถูกแทรกซึมเหมือนแคว้นจิ้นหรือไม่หากท่านผู้ฟังชื่นชอบบทวิเคราะห์ที่ล้ำลึกเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามและรอรับฟังต่อในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ